สบายดีท่านพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมรับฟังแล้วก็ขอสบายดีท่านศรีมณีวรรณสบายดีแล้วก็ขอสบายดีสมาชิกพันธมิตรประชาธิปไตยในลาวจากสหรัฐอเมริกามื้อนี้ก็มื้อแรงวันพฤหัสที่23เดือนกุมภาพันธ์ปี2023แล้วก็ครบรอบรายการของพวกเขาคือเก่าก็แม่นรายการเจาะปัญหาซอกหาทางออกสำหรับแรงมื้อนี้เฮาก็มีหลายเรื่องราวอยู่สิมาวิเคราะห์แล้วก็มาสนทนากันเนาะก่อนที่เริ่มเขารายการนะครับก็จะขอเชิญท่านจันทรีถามสบายดีพ่อแม่พี่น้องลาวผู้รับชมมาฟังเนาะเอาขอเชิญเด้อท่านจันทรีเด้อขอบใจเนาะก่อนอื่นก็ถามสบายดีท่านไมโครเพียงดีแล้วก็ข้าพเจ้าจันทรีมณีวรรณอยู่เมืองร็อกกิงแฮมรัฐนอร์ทแคโรไลนาสหรัฐอเมริกาขอถามสบายดีเพื่อนสมาชิกพันธมิตรประชาธิปไตยในลาวจากสหรัฐอเมริกาสบายดีพ่อแม่พี่น้องลาวภายในประเทศที่ฮักเสื้อแปลงชาติแล้วก็สบายดีอันพี่น้องลาวอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่มุมใดแก่ใดก็ขอทำสบายดีเมื่อทุกๆคนลาวเฮาก็อยู่ไสมาอยู่ประเทศใดอยู่ไสก็เป็นพี่น้องเป็นน้ำกันนี่ละฮักแพงกันบ่มีไผดอกจะฮักคนลาวเท่ากับคนลาวขอให้พ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานๆให้ฮักแพงกันเรื่องราวของเขาอยู่ไสมันก็ต้องฮักต้องแพงกันเฮ็ดเวียกงานอย่างร่วมไม่ร่วมมือกันอันนี้พวกเขาก็ได้ออกมาได้ข่าวได้หยังออกมาแล้วก็สิมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังมันจะเป็นประโยชน์หรือบ่เป็นประโยชน์นั้นก็ให้พ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานๆพิจารณาเอาขอเชิญติดตามรับฟังรายการของพวกเราต่อไปเนาะขอบใจโอเคก่อนที่ลงลึกของเรื่องเนาะก็มาฟังข่าวของเอเชียเสรี IFA เพิ่นออกมาแล้วว่าเป็นวันแนวใดแล้วหลังจากนะครับยังมีวิเคราะห์กันตื่มเนาะโควต้าอนุญาตให้หัวหน่วยธุรกิจ15หัวหน่วยตัดไม้ประมาณ 100,000 เมตรก้อนส่วนเจ้าแขวงอัตตปือปฏิเสธเรื่องนี้อุ่นแก้วมีรายงานมาเสนอทานเซิ้นหับฟังได้ในท้ายปี 2022 ที่ผ่านมาแขวงอัตตปือได้ออกโควต้าอนุญาตให้หัวหน่วยธุรกิจ15หัวหน่วยตัดไม้ประมาณ 100,000 เมตรก้อนบุคคลที่ใกล้ชิดกับเจ้าหน้าที่แขวงอัตตปือได้กล่าวต่อเอเชียเสรีว่าหัวหน่วยธุรกิจใดโดยเฉพาะโรงเรือยและบริษัทที่จ่ายเงินให้เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องแขวงอัตตปือก่อนจะได้โควต้าไม้ทันทีการอนุญาตให้มีการตัดไม้อยู่แขวงอัตตปือได้มีขึ้นนับแต่เดือนพฤศจิกายน 2022 ที่ผ่านมาหลังจากมีการผ่อนผันคำสั่งเลขที่15ว่าด้วยการเพิ่มทวีความเข้มงวดในการคุ้มครองและการกวดกล้าบุคคลไม้เคลื่อนย้ายไม้และธุรกิจไม้โดยท่านทองลุ้นศรีสุฤทธิ์นายกรัฐมนตรีในเวลานั้นเป็นผู้ออกคำสั่งดังกล่าวบุคคลที่ใกล้ชิดเจ้าหน้าที่แขวงอัตตปือได้กล่าวว่าการตัดไม้มี3จุดคืออยู่เขตเขื่อนน้ำกงเมืองภูวงเขื่อนเสกมานเมืองสันไซและอยู่เขตเมืองสนามไซการตัดไม้อยู่ตามสันภูความเอาบริเวณกว้างในเนื้อที่หลายกิโลเมตรบนทนชาวบ้านแขวงอัตตปือผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์ตัดไม้ได้กล่าวต่อเอเชียเสรีว่าโอ้ห่วงแล้วก็ได้มาตึ้งตักคิดรักตักก็ตักเลยก็ได้เข้ามาตักเสียงมันนี่ไม่มาตัดขาเขาก็เอารถเต้รถยกลงสนามเข้ามามีการบุกเบิกเส้นทางเข้าไปเพื่อให้รถสามารถแก้ไม้ออกไปได้จากสนาม1และสนาม2ซึ่งเริ่มตัดมาแต่เดือนตุลาคม 2022 เป็นต้นมาชาวบ้านแขวงอัตตปือท่านนี้ได้กล่าวตื่มว่าก็เนี่ยมันจะตัดอยู่นี่แต่ว่าก็ตัดเพิ่นแต่ว่าแต่ก่อนนี้แต่ว่าตัดไม่กระบวนการตัวเตือนของเดือนเซฟเปียแค่หน่อยแต่หันแต่ว่าประเทศนี้หันตัดรถบ่แม่นว่าตัดกระบวนการตัวเตือนตัดรถก็บ่ได้ก็บ่ยังแม่ซ้ายหน่วยพูดแท้บ่ได้พักผู้พักเอวเขาเอารถเต้รถกันทุกภาคเข้าไปเลยรถยกกักแกออกลายนี้ตัดมาแต่คุณเล็กเดือนติดคุณก็ปรับไปมีการตัดไม้อยู่บนอื่นเข้ามาปนใส่กับไม้ที่ตัดอยู่เขตสัมปทานเจ้าหน้าที่เกี่ยวของท่านหนึ่งได้กล่าวต่อเอเชียเสรีว่าแล้วก็ตัดไม้เลยเขาจะที่ไม่เคลื่อนหรอกเขาก็ตัดมาดูแต่มันมีแล้วมันเป็นอันนั้นดอกบ้านเรามัน
แต่หมายต้นหมายต่อก็คือเต้าแล้วเขาก็ตัดมาที่แนวพนักงานที่ตามตรงเอาเงินท่านอีก เจ้าหน้าที่เกี่ยวของทางนี้กล่าวตื่นว่าพวกที่ได้รับสัมปทานตัดไม้ขอเพียงแต่ได้ใบอนุญาตสัมปทานตัดไม้จากรัฐถึงว่าไม่อยู่ในเขตสัมปทานบ่มีก็ตามเขาเจ้าจะตัดไม้อยู่บนอื่นแล้วแก้เข้ามาถึงจังใดก็ตามท่านเล็กเสยพรเจ้าแขวงอัตตปือก็ปฏิเสธว่าบ่มีการอนุมัติตัดไม้ท่านกล่าวต่อเอเชียเสรีในวันที่31มกราคมว่าคือว่าได้ยินว่าแขวงนี้อนุมัติให้มีการตัดไม้ปืมนี่100,000 เมตรก้อนตัวนี้มันแม่นนะทางเจ้าแขวงบ่แม่น เท่าใดสนะฮะ บ่แม่นบ่มีดอกคือว่ามีการอนุมัติให้ตัดปืมอยู่เมืองทูโอเมืองไซเสถาและก็เมืองสนามไซ อันนี้มันข้อมูลปลอมตัวคนบ่ดีก็หาเรื่องใส่หมด การขึ้นแผนเฮ็ดโครงการก็เป็นข้ออ้างในการตัดไม้อยู่แขวงอัตตปือยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องถึงว่าที่ผ่านมาท่านท้องรุ่นศรีสุริตอดีตนายกรัฐมนตรีได้ออกคำสั่งเลขที่15ว่าด้วยการเพิ่มทวีความเข้มงวดในการคุ้มครองและการกวดกาขุดค้นไม้เคลื่อนย้ายไม้และธุรกิจไม้การขึ้นแผนเฮ็ดโครงการก็เพื่อเป็นข้ออ้างในการตัดไม้อยู่แขวงอัตตปือยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องบุคคลที่ใกล้ชิดเจ้าหน้าที่แขวงอัตตปือผู้ที่ฮู้เรื่องนี้ได้กล่าวว่าทั้งการแขวงอัตตปืออนุญาตให้บริษัทเอกชนเข้ามาตัดไม้อยู่เมืองสนามไซแขวงอัตตปือโดยตั้งโครงการพัฒนานิเวศกสิกรรมทันสมัยครบวงจรและเขตปลูกป่าไม้เป็นสินค้าในเนื้อที่ประมาณ 1,500 เฮกตาร์แต่ความจริงก็เป็นเพียงแต่การขึ้นแผนเพื่อเข้ามาตัดไม้ออกไปขายเท่านั้นและประสบ โอเคพ่อแม่พี่น้องก็จะได้ฟังข่าวของเอเชียเสรีเพิ่นเว้าไปเนาะฟังเบิ่งพ่อแม่พี่น้องของข่าวเพิ่นเว้ากันบัดนี้หั่นพวกประชาชนอยู่ท้องถิ่นนี่เขาเจ้าให้การว่ายังตัดอยู่ให้ตัดหลายเขาเจ้าเว้าเห็นบ่บัดเอเชียเสรีสัมภาษณ์อันน่ะเจ้าแขวงอัตตปือเพิ่นว่าบ่มีบ่แม่นเป็นข่าวปลอมข้อมูลปลอมเพิ่นว่าจังซั่นพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ล่ะเฮามาเห็นบอกว่าเรื่องการตัดไม้ยังบ่สิ้นสุดอยู่สปป.ลาวใครก็ได้ยินนํกันเบิดแต่ข่าวอันท่านรุ่นเป็นนายกเพิ่นก็มีคำสั่งห้ามตัดไม้ห้ามเฮ็ดธุรกิจไม้ห้ามยกย้ายไม้เห็นบ่ใครก็ได้ยินนํกันเบิดแต่เรื่องนี้ก็ยังมาเริ่มเกิดขึ้นอีกเรื่องนี้ก็เกิดวังนี้แด้เดือนตุลาของปีกายนี้บ่ได้ดนพ่อแม่พี่น้องเรื่องเกิดขึ้นมาอีกเรื่องการตัดไม้นี่ล่ะอยากให้พ่อแม่พี่น้องลาวคิดนำกันกับผู้ใดก็เข้าใจเบิดแล้วกันอันตัดไม้ทำลายป่ามีผลสะท้อนแนวใดประชาชนลาวก็ได้รับผลสะท้อนรับเพราะละว่าเป็นแนวใดเฮาก็เคยเว้าเคยว่ากันมายาวนานเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นอย่าว่าเบิ่งแล้วตามความเข้าใจของข้าพเจ้านี่ว่าเรื่องอันนี้บ่สิ้นสุดแม่นอยู่ในนกเวลาเพิ่นเป็นนายกท้องรุ่นเพิ่นก็เว้าหยังเพื่อให้กำลังใจประชาชนแน่แต่ว่าส่วนลึกๆของภาครัฐแล้วแม่นยังตัดอยู่คือเก่าเวลาได้ที่ว่ามีโอกาสเหมาะสมการแม่นตัดคือเก่าเพราะว่าหยังพ่อแม่พี่น้องตัดละอันส่วนใหญ่เป็นเอาไปเวียดนามเด้แม่นเอาไปเวียดนามแก้เข้าไปเวียดนามเบิ่งจะเริ่มพุ่นจะเริ่มข่าวปลดปล่อยมาพุ่นเรื่องการตัดไม้ทับอิฐเริ่มละแม่นกองทัพเวียดนามกับกองทัพลาวนี่ทหารเนี่ยเฮ็ดธุรกิจอันนี้เป็นทหารเฮ็ดธุรกิจอันนี้แต่ทำเพิ่นบ่ได้เว้าภาครัฐบ่ได้เว้าละเอียดบ่ได้จัดแจ้งบ่ได้เผยแพร่ให้ประชาชนลาวฮู้ตามที่จริงแล้วตามที่ฮู้แล้วนี่แม่นการตัดไม้นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นไส้หนี้บุญคุณให้เวียดนามเพราะว่าผ่านมาแม่นว่าเวียดนามเนี่ยได้มาเสียสละชีวิตเลือดเนื้อคือทหารแล้วมาสู้รบตายอยู่ในแผ่นดินลาวแล้วก็จนได้รับการปลดปล่อยทั่วประเทศอันนี้แหละมันเป็นเรื่องอยู่ข้างในคุณพ่อแม่พี่น้องคณะกรมการเมืองนี่เพิ่นฮู้ดีเพิ่นเข้าใจดีแต่เพิ่นบ่เว้าแต่เพิ่นบ่เว้าเพราะฉะนั้นมันบ่สิ้นสุดการใช้หนี้ให้เวียดนามคือเฮาก็บ่ฮู้ว่ายังน้อยยังหลายเท่าใดเป็นแต่คณะกรมการเมืองฮู้ก็ผู้ที่อยากจะฮู้แท้ๆนี่ก็เป็นทานคำไต่4,000 ดอนนั่นแหละสิฮู้ดีสิเข้าใจดีหรือว่ามี
เวียกอันไหนมีการเปลี่ยนแปลงอันไหนแม่นเพิ่นไปเวียดนามแล้วเด้ผ่านมาไปไกลบ่ฮู้เพิ่นแต่ว่าเฮาบ่ฮู้เพิ่นบ่เว้าอันนี้ล่ะระบอบเผด็จการนี่แม่นบ่ว่าอันของภาครัฐนี่เพิ่นบ่ให้ฮู้บ่เผยแพร่ดอกพ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะเขาจะค้นว่าเผด็จการระบอบเผด็จการใช้อำนาจประชาชนลาวนี่เข้าใจดีเพราะข้าพเจ้าว่าพ่อว่าหยังประชาชนลาวได้ดำรงชีวิตอยู่มา47ปีเนี่ยในระบอบนี้สิฮู้ว่าเนี่ยได้ภาครัฐเฮ็ดได้อันนี้ล่ะเฮาควรคิดพ่อแม่พี่น้องมันก็ทอด47ปีมันก็ยาวนานสมควรแล้วให้คิดนำกันว่าเฮ็ดแนวใดเขาสิเฮ็ดจังซี่ต่อไปบ่เพราะว่าระบบวันนี้ระบอบวันนี้มันเป็นแนวนี้ผู้ที่มีอำนาจคือพรรครัฐเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นเฮ็ดได้แต่ประชาชนธรรมดานี่เฮ็ดบ่ได้แต่ว่าผู้ใดอยากฮู้เรื่องหรือว่าจะเฮ็ดอันนี้แท้ก็ต้องเข้าใกล้ชิดเพิ่นแหละมีการใกล้ชิดมีการเห็นบ่มีการนั่นน่ะซื้อจ้างมีการปอนเงินกันแล้วก็ได้อนุญาตได้คำสั่งและอนุญาตแล้วก็เฮ็ดประชาชนนี่ก็เห็นแล้วกันได้แต่เว้าแต่จะจมแต่ว่าแต่ผลเสียหายเป็นประเทศชาติพ่อแม่พี่น้องรักกันเป็นประชาชนได้รับพออันนี้ล่ะเฮาเห็นว่าเรื่องอันนี้มันบ่สิ้นสุดมันบ่แล้วอีกเห็นมันเกิดขึ้นมาอีกพวกเฮาก็เอามาเว้าข่าวอีเซเชอรี่เพิ่นก็ออกผู้ใดติดตามแล้วสิฮู้นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเฮาตั้งว่าสอบปัญหาเฮาเห็นว่าเรื่องมันบ่สิ้นสุดจักเทื่อจึงเอามาเว้าอีกแล้วก็ท่านนายกทองดุลนี่ก็เว้าคือเขาฮู้แล้วกันล่ะมีคำสั่งออกอย่างนี้ไผก็ฮู้ว่าประชาชนลาวเวลานั้นก็ดีใจเด้พ่อแม่พี่น้องว่าสิการตัดไม้ทำลายป่านี่สิหลุดพ้นหรือว่าสิบ่มีเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้มันเกิดขึ้นอีกแล้วมันบ่สิ้นสุดจังว่าแนวนั้นล่ะเอาอยากให้ท่านนั่นจังซี่เพิ่มมีคำเห็นแนวใดขอเชิญท่านจังซี่ขอเข้าใจท่านแม่โกเนาะอันนี้ก็เรื่องตัดไม้ทำลายป่านี่แปลว่าเพิ่นให้ตัดไม้มันก็มีกำหนดมีหยังกัน100,000ไม่ก้อนบ่แม่หยังก็มันก็ย้อนว่ามีคำสั่งออกมาแล้วก็มันก็ฉวยโอกาสให้พวกนักลงทุนนักหยังแล้วก็15บริษัทต่างๆหั่นที่ว่าขออนุญาตถ้าว่าไผอยากได้หลายหั่นไผอยากได้ไวหั่นก็เพราะว่าตัวนี้มันก็ต้องมีค่าจ้างค่าหยังเพราะว่ากับน้ำพักน้ำลาดหรือว่าน้ำผู้แผนกเกี่ยวข้องนั่นแหละเพราะว่าอยากได้ไม่อยู่เขตใดแต่ละเขตนั้นบ่ว่าอยู่ในเขตอนุญาตหรือบ่อนุญาตก็ตามถ้าว่าได้อนุญาตมาแล้วจะไปตัดไม้ทำลายป่าบ่แม่นว่าแต่อยู่ในเขตที่อนุญาตให้เท่านั้นอยู่ในเขตนอกนั้นก็ตัดเข้ามารวมกันอยู่ในหั่นเพราะว่ากกไม้กกหยังกันก่อนมันจะใหญ่ได้มันก็หลายร้อยปีก่อนมันจะเป็นต้นนั้นพอตัดพอนั้นเพราะว่าอันนี้แต่ก่อนเพิ่นก็ว่าให้เซาว่าปลูกไม้ปลูกต้นไม้แทนเพิ่นปลูกมานี่มันได้แทนจากต้นจากหยังแล้วให้พ่อแม่พี่น้องลาวลูกๆหลานๆติดตามเบิ่งว่าภาครัฐเพิ่นปลูกต้นไม้ทดแทนนั่นมันเกิดขึ้นใหญ่ผลเท่าใดแล้วปัจจุบันนี่อยากให้ลูกๆหลานๆที่เกิดใหม่ในรุ่นนั่นติดตามเบิ่งว่าการทำลายตัดไม้ทำลายป่านี่มันก็มหาศาลแล้วอยู่ในประเทศลาวหั่นบ่แม่นว่ามีแต่ตัดไม้เฮ็ดเฮ็ดเขื่อนเฮ็ดหยังคนเสียหายมันก็หลายแล้วกับปัจจุบันนี้แต่ว่าเพิ่นอนุญาตให้ในการตัดไม้หั่นบ่แม่นว่าตัดไปไม้อยู่น่ะจะตัดไม้ส่งจะให้คนต่างดาวตัวอย่างเนาะกับไปเวียดนามไปจีนไปหยังหั่นแต่ว่าผ่านแดนนั่นมันก็ตามข่าวได้ยินเฮาได้ยินมานี่ข่าวว่าอยู่แต่ละเขตละเขตมันก็ราคาแพงบ่ว่าเขตอยู่เวียงจันทน์เขตนั่นระหว่างเวียงจันทน์หนองคายหั่นเขาเจ้าว่าการส่งไม้ส่งหยังราคาถูกกว่าหมู่ที่ขออนุญาตผ่านด่านระหว่างถ้าเดือนหนองคายหั่นเขาเจ้าก็พยายามตามว่านั่นตามข่าวเฮาได้รับมานี่แปลว่าเขาเจ้าก็พากันมาเอาไม้ออกอยู่ทางท่าเรือพี่ไปหนองคายเพื่อส่งลงเรือไปประเทศจีนอันนั้นมันก็การลำเลียงของเขาเจ้าเขาพวกนายทุนบ่ได้วิธีนึงเขาก็วิธีนึงถ้าว่านายทุนมีจ้างกล้องโต๊ะกล้องหยังแล้วก็การไปมาหรือว่าอนุญาตผ่านมันสบายที่สุดเพราะว่าพวกนี้ถ้าว่ามีอยู่มีกินมีเขาให้เงินแล้วเพราะว่ามันระบบนี้
มันบ่มีกฎหมายบังคับหยังถ้าว่าไปเฮ็ดได้อยู่เขตใดก็ให้ไปเฮ็ดหากินกุ้มตนเอง อันนี้มันก็ถ้าว่าเป็นแนวนั้นประเทศลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันพวกท่านให้ติดตามเบิ่งว่าภาครัฐอันเฮ็ดจังไดอยู่ในประเทศลาวในนั้นการตัดไม้ทำลายป่ามันมหาศาลและปัจจุบันนี้ขออีกบ่ดนป่าไม้อาจจะหมดไปเพราะฟ้าดินต่างๆคั่นมันก็ถ้าบ่มีต้นไม้บ่มีนั่นหลายมันก็อุทกภัยบ่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นลมเป็นแผ่นดินไหวเป็นหยังมามันก็อันตรายหมดทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งแวดล้อมบ่มีพวกไม้พวกนั้นแล้วก็ภูผาต่างๆอันก็ไปตัดไม้ลงหมดแล้วมันบ่มีแนวต้านแนวหยังแล้วมันก็จำเป็นแล้วก็การอยู่การหยังของประชาชนมันก็ทุกข์ยากลำบากแต่ว่าส่วนไม้ที่เพิ่นอนุญาตไปหั่นถ้าว่าประชาชนขออนุญาตไปตัดไม้มาเฮ็ดเรือนบ่เฮ็ดโรงเรียนเฮ็ดโรงหมอบ่ได้อนุญาตให้ประชาชนนั้นทรงได้ใช้เพราะว่าประชาชนนั้นก็เป็นเจ้าของประเทศเจ้าของท้องถิ่นแล้วนั่นแทนที่ว่าประชาชนอยากได้ไม้สิมาเฮ็ดโรงเรียนบ่เฮ็ดโรงหมอบ่นั่นแนวนั้นแทนที่จะอนุญาตให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นทรงได้ใช้ว่าตัดไม้ถ้าว่าประชาชนตัดซื่อๆอยู่ในเขตสวนเขตที่ดินเขาเจ้าก็ได้ขออนุญาตอันนี้มันก็เพราะว่าอยู่ดินอยู่ธรรมดามันก็เจ้าตัดเองมันก็อยู่ของเจ้ามีสิทธิ์มีหยังเจ้าอยากเฮ็ดหยังมันก็ได้คือกันอันนี้อยากขอฝากขอฟังพ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานๆที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นให้ติดตามเบิ่งว่าการตัดไม้ทำลายป่านี่มันเป็นแนวใดกันเพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นก็ประกาศว่าอยากให้หยุดเซาตัดแต่ว่าปัจจุบันนี้ปีแล้วนี่มาอนุญาตให้ตัดไปแล้วถามว่าตัดไปแล้วมันสิจักปีมันสิเกิดขึ้นมาอยากให้ลูกๆหลานๆพิจารณาเองเนาะเอาขอบใจโอเคก็ขอบใจท่านนั่นจันทรีเนาะเอากลับมาฟังเรื่องอันประเด็นต่อพ่อพี่น้องว่ามีเดี๋ยวเฮาก็มีข่าวดีๆสิมาวิเคราะห์ต่อแต่ว่าฟังเสียงกันข่าวเอเชียสดีเพิ่นว่าแนวใดก่อนพ่อพี่น้องกันไปแล้วเพราะว่าจะเป็นคะแนนการที่เกี่ยวข้องเพิ่นเองก็ออกมายอมรับเองรวมทั้งประชาชนทั่วไปก็รับรู้ดีกันว่าการเข้าเป็นพนักงานรัฐนี่ถ้าแม่นกระทรวงหรือว่าสำนักงานที่เอาดีแด่ก็ต้องได้จ้างแพงแต่ในนั้นหลายคนก็ต้องยอมเพื่อหวังผลในต่อหน้าเรื่องนี้บ่แม่นเรื่องใหม่แต่ก็เป็นเรื่องที่ทางการยังหาทางแก้ไขบ่ทันได้ถึงว่าจะมีมาตรการในการรับเอาพนักงานรัฐหลายมาตรการออกมาแต่สุดท้ายแล้วคนที่มีเส้นสายก็ได้เข้าเป็นพนักงานรัฐอยู่ดีแต่ถ้าเฮ็ดเวียกภาคเอกชนรายได้สัมผัสต่ำบ่พอรายจ่ายหลายคนก็ดิ้นรนไปเฮ็ดเวียกยกตัวอย่างที่ตอนนี้พวกเขาได้เห็นข่าวกันก็คืออยู่ไทยหรือว่าอยู่ประเทศเกาหลีใต้ทั้ง2ประเทศนี้แม่นเว้าถึงรายได้มันสูงกว่าประเทศลาวแน่นอนแต่ก็ต้องได้ลงทุนสูงเช่นกันเพราะว่าไปถูกต้องตามกฎหมายแต่นั่นก็บ่ได้หมายความว่าจะได้ไปหมดทุกคนกับแบบที่ถูกต้องตามกฎหมายที่ว่ามานั้นซึ่งมันก็ต้องมีการลงทุนที่สูงแต่ว่าการลงทุนสูงนั้นมันก็คุ้มค่ากับที่เขาเจ้าได้มาท่านผู้ฟังบัดนี้ก็มาที่ประเด็นบ่มีเส้นสายว่าได้เข้าเป็นพนักงานรัฐสำหรับปี 2023 รัฐบาลได้ประกาศโควต้ารับราษฎรกรเพียงแต่800คนเท่านั้นต่างจากปี 2022 1,300 คนราษฎรกรปี 2021 จำนวน 1,600 คนเบิ่งจาก3ปีผ่านมานั้นลดลงหลายซึ่งก็อิงใส่นโยบายของรัฐบาลลาวที่ต้องการลดการรับเอาพนักงานรัฐลงเพื่อเป็นการลดพรงบประมาณรัฐและความยุ่งยากทางด้านเศรษฐกิจต่อกับปัญหาดังกล่าวนี้พนักงานรัฐที่อยู่ภาคใต้ผู้สงวนชื่อและเสียงได้กล่าวต่อวิทยุเอเชียเสรีในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2023 ว่ามีเงินบ่มีสินก็หมายความว่ามีแต่เงินการเข้าหาภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเอาลูกไปสอบเสียงหรือว่าเอาหลานไปสอบเสียงสิบ่มีการพัวพันกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมีแต่เงินอันนี้ก็เป็นไปบ่ได้ท่านได้กล่าวเติมว่าถ้าเข้าไปเสกรัฐกรบ่มีสิ่งเหล่านี้บ่มีเงิน
บ่มีการพัวพันบ่มีเส้นบ่มีสายไปเซ็งก็ไปนั่งต่อให้เจ้าตอบคำถามได้หมดว่าน่าจะได้แน่นอนแต่ว่าตัวเลขที่เขาให้มาแน่นอนมีแล้วเป้าหมายเขาและตัวเลขฮู้ก่อนมาสอบเสียงอีกส่วนผู้ที่ได้เข้าเป็นสังกัดรัฐถาวรแล้วถ้าบ่มีเส้นสายใหญ่ก็ได้แต่เป็นเพียงพนักงานขั้นน้อยได้เงินเดือนน้อยโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นก็ยากบางเทื่อก็จะถูกซับซ้อนไปอยู่บ่เจริญก็คือเว้าตามภาษาของคนเฮ็ดเวียกในภาครัฐเนาะก็คือว่าบ่อนดังกล่าวนี้จะเฮ็ดให้บ่มีรายได้เสริมกินแต่เงินเดือนมันก็บ่คุ้มท่านผู้ฟังดังพนักงานรัฐอยู่เขตชนบทเขตภาคเหนือที่ขอสงวนสุรเสียงก็ได้กล่าวว่าอย่างแต่อย่างเดียวที่บ่ขึ้นเงินเดือนออกมาแล้วออกไปเพิ่มเงินเดือนให้ได้ใช้ใจบ่พอแล้วน้ำมันลดบ่ไหวไก่แล้วเนี่ยน้ำมันล่าสุดขึ้นข้าวสารก็ขึ้นเพชรหินก็ขึ้นน้ำมันพืชอยู่หานก็ขึ้นเป็นนัวก็ขึ้นปลาแดกก็ขึ้นพนักงานสั้นผู้น้อยอีกท่านหนึ่งก็กล่าวว่าบ่ว่าปีใดก็ตามปัญหาเรื่องของการเบิกเงินเดือนในแขนงการต้องมีการซักซ่าในความเป็นจริงบางหน่วยงานของรัฐที่สร้างรายได้เข้าคลังของตนได้เกินคาดหมายแม้หน่วยงานนั้นสามารถนำใช้งบประมาณเบิกเงินเดือนให้พนักงานก่อนจากนั้นกระทรวงการเงินก็คือส่วนกลางโอนมาก็สามารถหักเข้าทดแทนกันได้แต่ว่าหน่วยงานที่ทานเฮ็ดเวียกอยู่กับนำใช้งบประมาณไปในทางที่บ่ถูกต้องเช่นการจัดงานต่างๆโดยมีรายได้แอบแฝงเฮ็ดให้งบที่อยู่ในคลังเงินของแขนงการต้องขาดดุลซึ่งมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้การเบิกเงินเดือนซักซ่าก็ที่เอาเงินออกงบไปเฮ็ดแบบแผนพัฒนาที่ไปซื้ออย่างไปตามนั้นสิเฮ็ดอย่างระยะนะเป็นเงินงบของกระทรวงน่ะที่เพิ่นก็คือเพิ่นก็วางไว้ให้ตามจำนวนแล้วนะแต่ว่าส่วนหลายจะเป็นภาคส่วนเป็นรัฐมนตรีเนาะของแต่ละกระทรวงแล้วเจ้าก็ต้องจ่ายงบไปในด้านที่พวกเจ้ารับผิดชอบเงินเดือนทั้งงบรายจ่ายอยู่ในหั่นน่ะมันมีให้ต่อเดือนต่อปีอยู่แล้วนะท่านได้กล่าวถึงว่าผ่านมาในแขนงการส่วนหลายจะเอางบประมาณที่หามาได้พร้อมงบประมาณประจำปีของส่วนกลางจัดสรรมาให้ไปเฮ็ดเป็นงบรายจ่ายหลายกว่าโดยบ่สามารถบริหารงบให้คุ้มหมดปีซึ่งรายจ่ายนั่นมันเกินเงินเดือนก็หมายความว่าออกเป็นแผนรายจ่ายพัฒนาจนเกินและส่งผลเฮ็ดให้เงินเดือนของพนักงานได้หับซ่าและปีต่อมาก็ถูกตัดงบยิ่งเฮ็ดให้การเบิกเงินเดือนซักซ่าที่งบประมาณรายรวมเข้าแล้วนั้นก็กลายเป็นปัญหาซ้ำเฮือดที่ยังแก้ไขบ่ได้อีกด้านหนึ่งที่ยั่งยืนได้ว่าการใช้เส้นสายเข้าเป็นรัฐกรก็คือกระทรวงการเงินที่ได้ประกาศผลของการสอบเส็งในนั้นก็มีลูกหลานของการนำขั้นสูงในปัจจุบันและก็อดีตการนำที่ฝากเข้าไปอยู่ในกระทรวงการเงินซึ่งก็เอกสารดังกล่าวนั้นก็แม่นทางพนักงานรัฐท่านหนึ่งได้นำเอาออกมาเผยแพร่เมื่อปีที่ผ่านมาจากเหตุการณ์นั้นมันก็แสดงให้เห็นว่ามาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีเด็กฝากเนาะตามภาษาประชาชนเว้าของทางภาครัฐเองก็ฝากลูกฝากหลานเข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่นำกระทรวงที่สำคัญดังในคณะพรรคหรือว่าคณะรัฐบาลอันนี้ก็ปฏิเสธบ่ได้เพราะนับโอเคพ่อแม่พี่น้องได้ฟังข่าวIAB เพิ่นบอกไปแล้วอันนี้นี่ว่าเรื่องสังคมลาวนี่แปลว่ากำลังวิจารณ์กันนักเรื่องที่ว่ารับเอาพนักงานภาครัฐที่เฮาสิได้เข้าเป็นพนักงานของภาครัฐนี่แปลว่ายากคันเจ้าบ่มีเส้นมีสายแล้วมันเข้าไปบ่ได้บ่ลาบัดนี้หั่นคันผู้ใดเป็นลูกเป็นหลานของผู้มีอำนาจเป็นเขาเจ้าก็มีความสะดวกแปลว่าฝากกันว่าซั่นไปฝากกันคันเข้ามาแล้วได้ใช้ตำแหน่งอันดีๆก็เป็นลูกหลานของภาครัฐผู้ที่มีอำนาจอันนี้ล่ะข่าวอยู่หั่นอันเรื่องนี้เนาะมันก็เป็นแก่ยามว่าจะใดล่ะผู้ใดก็ได้ยินนำกันเบิดแต่ก็ยังฮอดปัจจุบันนี้ก็ยังแก้บ่ตกอยู่ต่อปัญหานี้ก็แม่นพวกที่ผู้นำมันและผู้ที่มีอำนาจนี่ล่ะพาเฮ็ดก่อนคันจะเว้าแล้วพาเฮ็ดสั่งมีลูกมีหลานของตัวเองนี่ก็บอกกันเห็นบ่บอกกันฮับเอาเด้อจังซั่นจังซี่มีลูกมีหลานนี่บ่อันนี้แหละเขาเจ้าว่าระบอบเกื้อกูลกันมันเกื้อกูลกันวันนี้ผู้ที่บ่มีเส้นมีสายบ่มี
พ่อแม่พี่น้องที่มีอำนาจก็บ่ได้เข้ามาใกล้แล้วก็มีแต่พวกที่ว่ามีเส้นมีสายมีอำนาจหรือว่าครอบครัวของปฏิวัติของพรรครัฐล่ะได้ดีกว่าหมู่อันนี้ล่ะสังคมลาวจึงวิจารณ์มันบ่มีความยุติธรรมเฮ็ดจังได๋พ่อแม่พี่น้องประเทศชาติสิได้คนดีมาบริหารมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อประเทศชาติมันอยู่บ่นี่ได้พ่อแม่พี่น้องให้คิดนำกันเขาเห็นบอกว่าปัญหานี้ก็ยังแก้บ่ตกวันว่าเพิ่นสิแก้ก็ยังมีวิจารณ์กันนักอยู่สังคมลาวคุมื้อเดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้องสิเข้าใจกันดีอันนี้เฮาเอามาเว้าตื่นนี่แหละเขาเห็นว่ามันก็เป็นเรื่องระบอบการปกครองนี่แหละที่พรรครัฐคิดพาเฮ็ดพาบริหารมานี่มันเป็นจังซี่เขาว่าอันนี้เขาว่าคันหาว่ามันมี2พรรคมันมี2พรรคมาเบิ่งกันบริหารบ้านเมืองนี่มันมีความยุติธรรมมันก็สิไขแหน่บ่เห็นพรรคบ่เห็นเอาเปรียบเอารัดกันย้อนผู้เดียวนี่แหละพรรคทนพรรคเดียวแล้วเฮ็ดจึงก่อนมาเอาลูกเอาหลานไปเฮ็ดนี่แหละเขาจึงบ่เว้าอยู่ทำไดเขาก็อยากให้มีการปฏิรูปการเมืองใหม่การเปลี่ยนแปลงใหม่ให้สังคมลาวจะดีขึ้นคันเป็นจังซี่ก็เป็นจังซี่ล่ะต่อไปเพราะว่าระบบมันพาเป็นคันว่าเบิ่งคักๆแล้วนี่ก็พวกภาครัฐและพาเฮ็ดคือเฮาเว้าแล้วผู้มีอำนาจพาเฮ็ดพาเพเว้าง่ายๆซะก็เลยเป็นนํกันมาตลอดแล้วก็เว้าเรื่องการที่ว่ารับเอาพนักงานแต่ละปีเดี๋ยวนี้เฮาเบิ่งคือบ่ฮอดปีนี้ก็ถอยหลังปีนี้เพิ่นว่ามีโควตาแต่800นึงแต่ปีกายนี้ก็ยังว่ามี 1,300 แปลว่านับขี้ลายลงเอาหน่วยลงแล้วบัดนี้แต่ว่าพวกสาวหนุ่มพวกอันนั้นลูกหลานนี่เขาเจ้าก็ทำเฮียไปเฮียนเสียงออกมาก็บักหลายๆคุณน่ะเนาะนักศึกษานักเรียนมันก็นับเพิ่มขึ้นจำนวนขึ้นแทนที่รับเอาพนักงานหลายเอามาใช้มันให้เฮ็ดเวียกบริหารบ้านเมืองระบบเป็นแนวนั้นพ่อแม่พี่น้องโดยทับมือเอาหน่อยลงลาบเรือนสิไปใช้เขาเจ้าก็เตะฝุ่นบ่รู้สึกก็ไปหาเฮ็ดเวียกอื่นหรือก็ไปหาเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นแหละต่างประเทศหรือไทยบ่พม่าบ่คือเขายินคานํกันไปวันใหม่แล้วอันนี้แล้วเห็นชาตกรรมของลูกหลานคุณจะได้เรียนมาจบมาแท้ๆก็บ่ได้เฮ็ดเวียกมันเป็นจังซั่นล่ะนี่ล่ะคันจะเว้าแล้วก็ย้อนภาครัฐแล้วบ่มีเงินบ่มีทุนบ่มีงบประมาณสิมาจ้างที่มารับเอาพนักงานเข้ามาอีกอันนี้มันบ่แม่นเจริญขึ้นบ่แม่พี่น้องมันเจริญลงนี่คันสิเบิ่งแท้ๆนี่ ธรรมดาข้าพเจ้าเห็นคืออยู่ต่างประเทศเขาเฮ็ดดีอันนักเรียนนักศึกษาสิออกมาจากเท่าใดจากพันจากหมื่นเขาเอาเพิ่มขึ้นเด้เพิ่มรับเอาคนขึ้นแล้วมันขยายมันจะเจริญขึ้นอันนี้มันเจริญลงนี่คันสิรับเอาพนักงานหน่อยก็ย้อนหยังการนำพาแล้วการนำพาเจ้าถอยหลังมันก็ถอยหลังเบิดคู่อันเด้นี่ล่ะเฮาเห็นบอกว่าการบึงแล้วนี่มันความก้าวหน้าบ่มีสิมาสร้างเศรษฐกิจสร้างพัฒนาบ้านเมืองเป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้องมีแต่สิล่มสิจมมีแต่กุดสิเหียนเขาแหละนี่แหละพ่อแม่พี่น้องก็เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างบ่แม่นว่าเฮามาซ้ำเติมบ่แม่นเด้เฮาเห็นว่าภาครัฐนั่นมันอ่อนแอเฮ็ดบ่ได้อยากให้เปลี่ยนแล้วอยากให้คนอื่นมาเฮ็ดการบริหารบ้านเมืองนี่เป็นแบบนี้ต่อไปมันสิเจริญบ่พ่อแม่พี่น้องไผก็ฮู้นํกันเบิดแล้วว่า เพิ่นเฮ็ดแนวใดผ่านมาเนาะเดี๋ยวนี้เราอยากให้เห็นคันหาบ่มีการเปลี่ยนแปลงมันบ่ก้าวหน้าการมันพัฒนาสร้างเศรษฐกิจหรือว่าสร้างสังคมลาวเบิ่งแม้ต่างประเทศเขาเฮ็ดกันแนวใดก็ควรเรียนควรศึกษาอยู่เป็นแนวใดมันจะสิไปบ่แม่นว่าเฮาต้องมีแต่เว้าไว้มันบ่คือเขาก็เว้าคือกันเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าพี่น้องลาวเว้าบ่ได้เด้เว้าบ่ได้แตะต้องเพิ่นบ่ได้เฮานี่ล่ะเป็นปากเป็นเสียงเว้าแทนให้พ่อแม่พี่น้องลาวเพราะเขาคิดจังซั่นเด้เนาะเอาขอเชิญท่านจังซี่เพิ่มขอขอบใจท่านไมโกเว้ามาก็ถูกต้องแล้วการนั้นลิ้นเส้นลิ้นสายนำการรับพนักงานเวียกงานต่างๆนี่มันก็ขึ้นอยู่นำกับพรรคกับรัฐนี่นะแต่การดำรงการงานของเพิ่นระเบียบรับเอาพนักงานนั่นมันก็อยู่นำเพิ่นหมดทุกสิ่งทุกอย่างเขาตัวอย่างเนาะแต่จะรับเอาพนักงานนี่มันก็ต้องเพิ่นมีเส้นมีสายมันบ่แม่นว่าเสี่ยงความรู้ความนั้นความสามารถบ่ใครมีความสามารถมีนั่นมีความรู้การศึกษาสูงหรือว่านั่นมาสิได้รับหน้าที่รับเป็นข้าราชการแต่ว่าผลสุดท้ายมันบ่ได้หยัง
แต่ถ้าว่าเป็นลูกพรรคลูกรัฐลูกที่มีเส้นมีสายใหญ่แปลว่าเรียนมาจบหรือบ่จบก็ได้รับเวียกงานที่ดีแล้วก็มีตำแหน่งสูงกว่าถ้าว่าคนลูกพ่อค้าธรรมดาพวกประชาชนธรรมดานี่เป็นสิเรียนจบด็อกเตอร์เห็นจบยังมามันก็ขอเวียกเฮ็ดงานทำเนี่ยมันก็ยากถ้าจากเฮ็ดนำรัฐบาลถ้าว่ารัฐบาลอาจจะรับเอาแนวนี้มันก็ได้แต่ว่าลูกพรรคลูกรัฐที่ว่าบ่มีความรู้ความสามารถแต่ว่าพวกนี้ความสามารถอยากมาช่วยชาติช่วยหยังก็บ่มีโอกาสสิได้เข้ามาเฮ็ดเวียกงานทำนำพรรคนำรัฐนั่นแต่เขาเจ้าก็ดิ้นรนไปซอกหาวิธีอื่นนำการค้าการหยังต่างๆนั่นหรือว่าไปอยู่ประเทศบ้านใกล้เคียงที่หาเวียกเฮ็ดงานทำมันนี่ก็เป็นมา47 ปีผ่านมาแล้วมันก็ดำรงแนวนี้มาแต่ว่าบ่มีเส้นมีสายก็เฮ็ดบ่ได้แต่สมัยก่อนๆเพิ่นก็บ่ได้เว้าในนี้ถามว่ามีความรู้ความสามารถนี่ไปเรียนสูงมาแล้วก็มีหน้าที่มีหยังถ้าว่าภาครัฐมันก็ต้องซอกหาเวียกเฮ็ดงานทำให้ประชาชนถ้าว่าเป็นผู้นำประเทศที่ว่าที่ดีที่นั่นให้ประชาชนเป็นที่พึ่งของประชาชนนั่นมันต้องสร้างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทำให้ประชาชนให้ลูกให้หลานได้ทำได้เรียนได้มีเวียกเฮ็ดงานทำเพื่อว่าบ่อยากให้ไปหากินอยู่ต่างประเทศเขาไปต่างชาติเขาถ้าเวลากันไปต่างประเทศน่ะจักมันสิถึกแนวใดมันก็ยังมีโอกาสน้อยที่สุดที่ว่าจะได้เวียกเฮ็ดดีบ่มีไผอยากออกบ้านเกิดเมืองนอนของตัวอยากอยู่ในบ้านของตัวเองนะถ้าว่ามีเวียกเฮ็ดงานทำมีหยังก็มันก็อยู่ในบ้านตัวเองมันดีกว่าจะไปเฮ็ดอยู่ต่างประเทศอยู่หยังอันนี้มันก็บ่ถ้าบ่เฮ็ดดังนั้นพวกแม่พี่น้องลูกๆหลานๆพวกทานอยากออกจากบ้านจากเมืองอยากนั้นไกลบ้านไกลเมืองบ่มีไผอยากออกไปหากินอยู่ต่างเขตต่างแดนไผอยู่บ้านใดก็อยากเฮ็ดอยู่เมืองใดอยู่แขวงใดก็อยากอยู่แขวงนั้นบ่อยากย้ายอยากหยังแต่ว่าหาอยู่หากินนั่นเอาว่าทางภาครัฐคันเพิ่นสร้างเวียกเฮ็ดงานทำให้ประชาชนให้ลูกให้หลานนั่นแปลว่าเขาเจ้าก็บ่ได้ออกจากบ้านจากเมืองอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับภาคกับรัฐเมื่อส่วนถ้าว่าการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ภาคเดียวนี่แปลว่ามันก็สิเป็นจังที่ต่อไปขอให้พ่อแม่พี่น้องลูกหลานนั้นพวกท่านจะคิดวิธีใดการปกครองระบอบประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์ภาคเดียวนี่พวกท่านเบิ่งบ่ประเทศบ้านใกล้เคียงตัวอย่างเนาะเมืองไทยเขาเจ้าคนที่สูงอายุ60 ปีแม่นเป็นชาวไร่ชาวนาชาวหยังก็อยากเขาเจ้าก็มีเงินเงินเฒ่าเงินสลาเขาเจ้ากินแล้วก็เสียองค์ค่าเขาเจ้าก็ได้อันนี้มันก็ล้วนแล้วว่ามันผู้นำที่ว่ามีโครงการช่วยเหลือประชาชนอยากให้มีอยู่มีกินเหมือนทุกอันนี้แปลว่าประเทศลาวหั่นทรัพย์ในดินสินในน้ำทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปขายไปนั้นให้นั้นในทุนหมดแล้วแทนที่จะเอาเงินจำนวนนั้นมาบูรณะประเทศชาติพวกบำรุงของประชาชนภายในประเทศตนเองอันนี้ไปสร้างห้างคุณมีแต่ในภาคในรัฐของตัวเองอันนี้มันดีแล้วบ่มันถูกต้องแล้วบ่พ่อแม่พี่น้องลาวลูกๆหลานๆเกิดใหม่ใหญ่ล้นเอาไปพิจารณาเบิ่งว่าการปกครองของพรรคของรัฐนี่มันดีแล้วบ่หรือว่าเป็นแนวใดก็สุดแล้วแต่พวกท่านเอาไปพิจารณาเองเนาะเอาขอบใจ เอาก็สิไปประเด็นตื่มเนาะก็อยากขอเพิ่มหน่อยนึงเกี่ยวกับเรื่องปัญหานี้เนาะอยู่นี่เลยคันสิเว้าแล้วอนาคตชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนลาวเฮานี่เนาะมันก็ขึ้นกับอยู่เรื่องการบริหารบ้านเมืองล่ะมันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องเศรษฐกิจและการเมืองว่าพี่น้องคันเฮาบริหารไปบ่ถูกผิดมันก็ผิดสิแหละวันนี้การบริหารบ้านเมืองการปกครองของสปป.ลาวก็ไปนำจีนไปนำเวียดนามไปฝ่ายค่าย
สังคมนิยมคอมมิวนิสต์เผด็จการนี่แหละเศรษฐกิจมันก็เป็นแบบนี้พัฒนามานี่ประเทศมานี่บริหารมานี่47ปีครับตามธรรมดาเฮาเบิ่งแล้ว47ปีมันสิดีขึ้นคนนี้ชีวิตการอยู่แต่มันบ่เป็นแนวนั้นอันนี้อีหยังก็อย่าบ่แม่นเฮาสิมาเบิ่งแต่ชีวิตการเป็นอยู่ในเมืองพ่อแม่พี่น้องเขาเอาพูดชนบทพวกข้างใจออกจากตัวเมืองหลวงเพิ่นว่าเขาเจ้าเฮ็ดแนวใดกันดำรงชีวิตบ่แม่นแต่สิเบิ่งแต่ในเมืองพ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะเฮาเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องเศรษฐกิจของลาวนี่อีหยังมันก็มีหมดแล้วลาวเฮานี่มีแต่ซอกหาเงินมาซื้อเขากินเด้พ่อแม่พี่น้องสลายเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้เฮาผลิตบ่ได้ก็แม่นหยังเพราะว่ารัฐบาลบ่พาเฮ็ดอันนี้ไปเฮ็ดแต่เรื่องใหม่ๆไปแต่ผลิตอันอื่นพุ่นเพิ่นไปเล่นนับแต่ไฟฟ้าพุ่นไปอะไรสร้างเครื่องหลายแล้วก็ขายไฟฟ้าเพิ่นสิว่าสิได้เงินหลายได้ทุนทอนหลายแล้วก็ขายไม้ขายบอยแฮต่างๆพุ่นคือฮู้นำกันนั่นแล้วบัดนี้เฮ็ดมานี่มันได้หรือมันเสียพ่อแม่พี่น้องมันบ่ดีขึ้นชีวิตประชาชนบ่ดีขึ้นแม่นอยู่ได้แต่นำผู้นำผู้พักรัฐพวกเจ้าพวกนายพวกนั้นเป็นทางมีดีได้แท้แต่ว่าประชาชนที่มันสิตายนี่บ่มันบริหารบ้านเมืองมันสิดีพ่อแม่พี่น้องอนาคตก็คิดเบิ่งพ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะพวกเฮาบ่ว่าเนาะก็ไปประเด็นนั่งประเด็นสุดท้ายก่อนจะลาจากกันเฮามาฟังอันข่าวนี้ซะก่อนว่ามันเป็นแนวใดพ่อแม่พี่น้องแล้วเฮาจึงมาวิเคราะห์กันตื่นหลายคนตกเป็นเหยื่อการฆ่ามนุษย์และยังบ่ได้รับการซอยเหลือภายหลังถูกตัวไปขายอยู่คาสิโนแห่งหนึ่งอยู่เมืองเมียวดีรัฐกะหยินหรือรัฐกะเหรี่ยงประเทศพม่าใกล้ๆกับเมืองแม่สอดแขวงตากของไทยสถานทูตลาวประจำประเทศพม่าหาผู้ดังกล่าวแล้วเนื่องจากมีหนังสือทางการลาวจากประเทศลาวส่งมาให้สถานทูตลาวประจำประเทศพม่าติดตามแต่ระยะ1 ปีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ยังบ่สามารถช่วยเหลือพลเมืองลาวกลับคืนสู่ประเทศได้เนื่องจากทางอิทธิพลของคาสิโนเมียวดีเจ้าหน้าที่ที่เฮ็ดเวียกพัวพันกับคนลาวอยู่ต่างประเทศประจำประเทศลาวที่บ่ประสงค์ออกสื่อเสียงและตำแหน่งกล่าวต่อวิทยุเอเชียเสรีในวันที่9 กุมภาพันธ์นี้ว่าโอ้เดี๋ยวนี้ก็ยังหลายคนอยู่เฮ็ดหนังสือมาแล้วยังบ่มีข้อมูลอย่างน่ะเป็นร้อยพุ่นบ่อยู่หั่นน่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เข้าบ่ถึงได้แล้วเขตนั้นเป็นเขตที่มีอิทธิพลเด้มานี่เป็นปีแล้วยังบ่ทันได้ไผกลับคืนจัดคนตามข้อมูลที่เก็บกำได้ละแม่นเขาเจ้าเอามาแล้วเอาไปขายหั่นน่ะแล้วบังคับเฮ็ดเวียกแล้วค่าขนส่งค่าเขาเจ้าพามาหั่นมันก็หลายก็ต้องได้เฮ็ดเวียกใส่แทนเขาก็ย้ายบ่อนไปตลอดเด้เขาบ่ได้อยู่บ่อนเก่าวิทยุเอเชียเสรีได้ติดต่อไปหาสถานทูตลาวประจำประเทศพม่าแต่เจ้าหน้าที่ก็บ่สะดวกให้ข้อมูลขณะที่ก่อนหน้านี้ประมาณวันที่3 เดือนกุมภาพันธ์ 2023ที่ผ่านมาพ่อแม่ผู้ปกครองจากแขวงหลวงน้ำทาที่ขอสงวนชื่อและเสียงได้ส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือมายังกล่องข้อความ Facebook เพจ AFP ลาวว่าตอนนี้มีลูกหลานชาวแขวงหลวงน้ำทาถูกหลอกไปขายอยู่คาสิโนเมียวดีพม่าถูกทำให้ห่างไกลทุกวันจะเฮ็ดแนวใดดีขอความช่วยเหลือทางใดก็บ่ได้อีกทั้งเอกสารทุกอย่างของสถานทูตลาวประจำประเทศพม่าแล้วแต่ว่าบ่อนคาสิโนเข้าไปพื้นที่บ่ได้เทื่อวิทยุเอเชียเสรีจึงได้ติดต่อหาภาคส่วนที่เกี่ยวข้องแขวงหลวงน้ำทาทันทีและพบว่าประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาลูกหลานชาวแขวงหลวงน้ำทาที่อายุยังน้อยต่ำกว่า18 ปีและอายุกลาง18 ปีทั้งหมด 6-70 คนถูกตัวไปขายอยู่คาสิโนเมียวดีประเทศพม่าพร้อมกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้แจ้งไปหากงสุลกระทรวงการต่างประเทศลาวและคาดว่ารัฐบาลลาวรับรู้เรื่องดังกล่าวแล้วดังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแขวงหลวงน้ำทาผู้ที่1กล่าวในมือเดียวกันนี้ว่าประเด็นมันก็รายละเอียดมันก็เขาแจ้งไปหากงสุลแล้วกระทรวงการต่างประเทศรัฐบาลก็จะบอกรับรู้ได้แล้วมีหลายคนอยู่แล้วเขาบอกจะประสานไปหลายครั้งเรามีเคยโรงเรียนคนเดียวคนโลกแทนว่า60 คนได้บอกห้องมันได้นะเขาไปพม่าเนี่ยคาสิโนพม่าเนี่ย24 ปีก็ยังมี13 ปีก็มีเลยสาเหตุที่ลูกหลานชาวแขวงหลวงน้ำทาถูกตัวไปขายอยู่คาสิโนเมียวดีประเทศพม่าพร้อมกันย้อนเถื่อทำอีทก็เขาเจ้าพากันไปสมัครเฮ็ดเวียกตอบแชทอยู่คาสิโนคิงโรมันแขวงโบเกลแต่พอไปฮอดคาสิโนคิงโรมันแขวงโบเกลแล้วทั้งบริษัทตอบแชทตัวให้เงินพวกเขาเจ้าผู้ละ 5,000 บาทเพื่อเอาไปเที่ยวประเทศพม่าก่อนแต่พอฮอดประเทศพม่าพอถูกเอาไปขายต่ออยู่คาสิโนเมืองเมียวดีแทนและทางการพม่าและทางการลาวยังบ่สามารถช่วยเหลือพวกเขาเจ้าออกมาได้
เคพ่อแม่พี่น้องฟังข่าวแล้วว่าเป็นจังไดฟังแล้วมันเรื่องเศร้าเรื่องบ่ดีเรื่องบ่ม่วนพ่อแม่พี่น้องก็ลูกหลานลาวนี่แหละถือหับของวันนี้ข้าพเจ้าจะขอเว้าเรื่องคาสิโนนี่ซะคาสิโนอยู่สปป.ลาวบ่คาสิโนอยู่พม่าบ่คาสิโนอยู่เขมรบ่ผู้ใดก็ฟังข่าวคือกันแล้วบัดนี้คืออยู่รัฐข้าพเจ้าอยู่แคลิฟอร์เนียนี่คาสิโนก็หลายเดี๋ยวนี้แต่ข้าพเจ้ามาใหม่ๆ 3-40 ปีหลังคุณคาสิโนนี่ส่วนหลายคันอยากไปเล่นคาสิโนนี่ไปรัฐเวกัสเป็นรัฐบาลเปิดให้รัฐนั้นเฮ็ดบนเดียวแต่เดี๋ยวนี้นี่รัฐบาลอเมริกาเปิดละรัฐใดอยากมีความสะดวกให้เฮ็ดละข้าพเจ้าเลี้ยวขึ้นหลังอยู่รัฐแคลิฟอร์เนียนี่10-20 ปีผ่านมานี่ก็หลายคาสิโนเปิดวันนี้เริ่มคาสิโนเปิดนี่เนาะตามที่ข้าพเจ้ารู้จักอยู่แคลิฟอร์เนียอยู่ซานดิเอโกนี่แหละผู้ที่มาเริ่มเปิดใหม่แท้กันมันเจ๊กมันเศรษฐีฮ่องกงผู้ได้มาพ่อแม่พี่น้องเวลานั้นเขาจะรู้จักว่าฮ่องกงมันสิมีการเปลี่ยนแปลงมันที่เป็นของจีนพวกเศรษฐีนี่เขาหนีก่อนหนีมาหลายกันหมู่วัดกันหนีเข้าไปแคนาดาเพราะว่ารัฐบาลแคนาดาพับเอาเวลานั้นเขาเจ้าหนีเข้ามาอยู่แคนาดาแล้วหลังจากนั้นเขาเจ้าก็ซอกเงินไขเข้ามาอยู่อเมริกาแล้วพวกเศรษฐีพวกนั้นเรามาเริ่มเปิดคาสิโนอยู่ซานดิเอโกเนี่ยตามข้าพเจ้าฮู้แล้วก็เฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายของอเมริกาแม่นอเมริกาควบคุมหมดกฎหมายจะเอาเงินขึ้นมาเฮ็ดแต่รัฐบาลเขาควบคุมได้ภายใต้การกฎหมายของอเมริกาแล้วก็ข้าเจ้าก็นับมือสร้างขึ้นเดี๋ยวนี้นี่โอ้คาสิโนบ่ได้กันใหญ่สะอ่อนพ่อแม่พี่น้องหรูหรามีเบิ้นตีกอล์ฟมีโรงแรมเขาเจ้าก็เฮ็ดคือกันหมดล่ะแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดถูกต้องบ่เห็นมีปัญหาแล้วก็คนมีเวียกเฮ็ดบักหลายๆฉะนั้นเขาเจ้าเฮ็ดถูกต้องมันบ่แม่นคาสิโนคืออยู่พวกเผด็จการพวกเผด็จการหมดแล้วลาวบ่พม่าบ่เขมรบ่มีแต่ปัญหาพ่อแม่พี่น้องฟังแม่ข่าวปัญหาอันใดเป็นเหตุผิดกฎหมายและการฆ่ามนุษย์ต้องมือดึงอันนี้นี่พวกเผด็จการมันบ่สนดอกว่าการฆ่ามนุษย์แนวใดมันบ่เว้าถึงซ้ำและก็รัฐบาลท้องถิ่นนั่นน่ะเว้าง่ายๆคือรัฐบาลสปป.ลาวบ่มีหยังคือกันล่ะยังแบบพ่อมันเข้าข้างคนบ่ดีซ้ำคือเจ้าเวยเห็นละไผก็ฮู้ว่าเฮ็ดแนวผิดกฎหมายพ่อแม่พี่น้องแล้วเขาเจ้าก็มีเครือข่ายเขาเจ้าอยู่พม่าบ่อยู่เขมรบ่แม่นเครือข่ายอันเดียวกันว่าเฮ็ดพวกผิดกฎหมายแล้วมื้อนึงอะไรมันเรื่องเว้าเรื่องการฆ่ามนุษย์อีกซะบัดนี้ลูกหลานลาวเห็นบ่เกือบ100กว่าคนเด้มีปัญหาเขาเอาไปขายต่อถ้ามิตรก็สมัครเข้าไปพวกลูกหลานลาวอยู่แข็งหลงน้ำทานี่ไปสมัครอยู่ตอบก็เซตอยู่อันนี้คิงโรแมนนี่แข็งบ่แก้วนี่ต่อไปเขาก็ตัวอย่างตัวเอาไปว่าพาไปเที่ยวแล้วเขาเอาไปขายต่ออยู่พม่าเมืองนี้ว่าดีอันนี้แหละปัญหานี่เจ้าหน้าที่ลาวก็ติดต่อไปทางพม่าแต่เข้าไปใกล้บ่ได้เพราะอิทธิพลเขามันก็คือกันกับคิงโรแมนมีอิทธิพลไผสิมาใกล้ได้เจ้าหน้าที่เขามาใกล้บ่ได้เพราะว่าอิทธิพลเขาพวกเฮ็ดผิดกฎหมายมันคิดวัดมันซื้อวัดว่าง่ายๆซะอันนี้ให้การผิดกฎหมายเด้อันนี้ล่ะข้าพเจ้ามาเป็นเปรียบเทียบให้เบิ่งคาสิโนอยู่ประเทศประชาธิปไตยกับคาสิโนอยู่ประเทศเผด็จการมันคือแนวใดนี่พ่อแม่พี่น้องอันนี้เป็นเรื่องจริงศึกษาเบิ่งบ่แม่นว่าข้าพเจ้าหาเรื่องเด้มันเป็นเรื่องจริงเป็นแนวนี้ไผก็อยากให้เป็นคันถ้ามีว่าคาสิโนเฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายนั่นแท้เพราะว่ามันมีเวียกแล้วก็สร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้เขตนั้นข้าพเจ้าไปเห็นเขาเจ้าเสริมขยายขึ้นคนมาเบิดโลกได้มาเที่ยวมาเห็นมาเองมันเป็นการท่องเที่ยวเป็นการมาเล่นเป็นกิจการเป็นบิสเนสอันนี้ท่องเที่ยวคนไปคนมามันอยู่หามันดีแต่ว่าคาสิโนคืออยู่สปป.ลาวอยู่พม่าอยู่นั่นอยู่เขมรบอกอันนี้มันเรื่องพวกคิดผิดกฎหมายแล้วอเมริกานี่เขาจะก็มีบัญชีดำเนี่ยพวกนั้นสิเขาจะบ่ให้เขามาใกล้บ่ให้เขามาใกล้ประเทศประชาธิปไตยเด้ที่ไปเปิดธนาคารบ่ไปเฮ็ดแนวใดเว้นไว้แต่จะสิไปเปลี่ยนชื่อใหม่เอามีเงินบักหลายเอาไปฝากไว้ธนาคารต่างประเทศแล้วก็เปลี่ยนชื่ออีกคันบ่เปลี่ยนชื่อนี่เขาบ่ให้เปลี่ยนเขาบ่ให้เฮ็ดแล้วเข้าไปพี่น้องเพราะว่ามันผิดกฎหมายเขาจะมีรายชื่อเด้
มีลิสต์พวกใดที่เฮ็ดแนวผิดกฎหมายอันนี้ล่ะเฮาเอามาเว้าและอันมันสำคัญที่สุดมันอันตรายเป็นเรื่องการฆ่ามนุษย์เป็นการฆ่ามนุษย์อีกแล้วเอาไปขายเห็นบ่ตัวนี้เป็นผิดกฎหมายสากลเด้กฎหมายสากลเด้ธรรมชาติเขาเจ้ามีกฎหมายเขาเจ้าเขาเว้านี่แหละพวกเผด็จการมันบ่สนใจมันได้เงินซื้อจ้างจบอ้อยและสยาคือสปปลาวนี่แหละฮู้อยู่ว่าเขาเฮ็ดผิดก็ให้เขาเฮ็ดอยู่มันขึ้นนำอยู่ที่ว่าผู้นำประเทศท่านเดี๋ยวนี้เขาแห่งขยายหลายสร้างอันรถยนต์บักใหญ่ๆอยากให้ต่างประเทศมาเที่ยวมาลิ้นมากินพ่อแม่พี่น้องให้เข้าใจนำกันคันถ้าว่าเฮาบ่ไปสนับสนุนมันนะเศรษฐกิจมันก็ไปธุรกิจมันก็ไปบ่ได้จะสู้ไปอันนั่นพ่อแม่พี่น้องจะสู้ไปสุกยู่สู้ไปอันสนับสนุนแล้วบัดนี้ลูกหลานเล่าไปนี่เด็กน้อย14 15ปี16ปีน้อยกว่า18ปีก็มีฟังข่าวตัวนี้น่ะมันอันตรายมันผิดกฎหมายสากลพวกเผด็จการนี่มันบ่จักหยังบ่สนหยังเว้ยฮู้ก็บ่ปฏิบัติบ่เฮ็ดอันนี้เฮาเห็นอันนี้เฮาเป็นห่วงเด้เป็นห่วงชะตากรรมลูกหลานของเราที่บ่ฮู้จักหยังเบิดถือเข้าตัวเข้าต้มไปนี่ล่ะคือมึงคักๆว่าพี่น้องสุดท้ายมันก็ยังก็เป็นรัฐบาลล่ะให้เขาเฮ็ดให้เขาเฮ็ดต้องศึกษาดีๆแม่ว่าจะให้เขามาเฮ็ดนี่แหละพวกเขาเอามาเว้าอีกให้พ่อแม่พี่น้องลาวมีสติเดี๋ยวสิไปสุกอยู่สุไปใกล้มันพ่อแม่พี่น้องบัดนั้นอันแขวงอันใส่แขวงอันหลวงน้ำทานแต่ยังไปเรียนติดตาคำสอบมันเปิดอันรายการบางแล้วบางเดือนแล้วนี่ไปก็เห็นนำกันเบิดโอ้ข้าพเจ้าเบิ่งแล้วโอ้ยยังไปสุกอยู่คนผิดสุกอยู่เนี่ยคนเฮ็ดผิดกฎหมายอยู่ข้าพเจ้าก็บ่จักสิว่าเด้นี่แหละเฮาเอามาเว้าเฮาเป็นห่วงนี่พ่อแม่พี่น้องที่ว่าลูกหลานเราพ่อแม่ประชาชนเราถูกครับกรรมที่ว่าบ่ฮู้จักหยังเบิดพ่อแม่พี่น้องขอเชิญท่านจันสีเพิ่มครับแต่ท่านไมโครเนาะอันนี้ท่านไมโครเว้ามากับเรื่องคาสิโนเรื่องหยังหลอกลวงเอาลูกหลานไปเฮ็ดเวียกอยู่ในนั่นแทนที่ว่าจะได้รับเวียกงานที่ดีแต่ว่าผลสุดท้ายมาก็ไปส่งเขาเจ้าไปแบบทางในทางที่บ่ดีเนาะอันนี้มันก็เป็นมาหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องลูกหลานก่อนจะไปใส่มาใส่แล้วก็ให้ติดตามข่าวเพราะว่าเรื่องไปเฮ็ดเวียกอยู่ในคาสิโนเนี่ยตัวอย่างเนาะอยู่เมืองนั้นพม่าบ่เมืองลาวอยู่ทางคิงโรแมนบ่อยู่นั้นเขมรบ่แนวนั้นไปว่าพวกนี้มันล้วนแล้วมีแต่เจ๊กแต่นั้นมาเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดธุรกิจการนั้นคาสิโนนี่บ่แม่นว่าเฮ็ดนั้นแนวเดียวเขาเจ้าตัวนี้เขาเจ้าว่าเอามาแปลว่าเงินที่เอามาในทางที่บ่ดีเอามาอยู่ในหั่นเพื่อซักเพื่อฟอกเพื่อทำความสะอาดเงินจำนวนนั้นแล้วกับส่งเมื่อบ้านเขาไปให้รัฐบาลของจีนของนั้นไปอันนี้มันก็เป็นข่าวมาหลายๆแล้วก็นับบ่พอแล้วก็อยู่ในหั่นยังมีการฆ่ามนุษย์ฆ่าหยังก็ลูกๆหลานๆออกเข้าไปทรมานอยู่เฮ็ดเวียกออนไลน์บ่เฮ็ดการตัวต้มสิ่งทุกอย่างถ้าไปเฮ็ดบ่ได้ก็ในขั้นต่อไปเขาก็ส่งไปเมืองจีนเมืองยังไปขายเครื่องอะไรขายนั่นและก็ผู้ใดที่ว่าใช้งานได้อยู่หั่นเขาก็ใช้ไปถ้าว่าใช้บ่ได้แล้วเขาก็หาวิธีเอาบางคนหั่นก็มีโอกาสดีที่ว่าเขาทวงเงินที่ว่าค่าใช้จ่ายของเขาเอามาหั่นพ่อแม่พี่น้องติดต่อพ่อแม่พี่น้องได้เป็นจำนวนหลายล้านกีบมันแหละถ้าว่ามีเงินมาจ่ายเขาเจ้าก็ได้กลับบ้านได้ถ้าบ่มีหั่นแปลว่าเขาก็บ่ให้กลับบ้านบ่มีวิธีจะออกได้อันนี้มันก็ย้อนว่าพรรครัฐที่ว่าบ่มีสิทธิ์มีอำนาจเข้าไปกวดกาเขาแล้วก็ความผิดความนั้นอยู่ในแปลว่ามันเป็นประเทศหนึ่งของจีนของนั้นอยู่ในคาสิโนในนั้นแปลว่าอยู่ในเขตคาสิโนหั่นแปลว่าบ่มีรัฐบาลนั้นกวดกาบ่ได้อันนี้มันสมควรแล้วผมมันผู้นำประเทศบ่เรื่องเป็นอย่างอันนี้อยากให้เอาไปคิดไปอ่านนำกันว่าพวกภาครัฐพวกที่ว่านำพาประเทศชาตินั่นอยาก
ช่วยลูกช่วยหลานบ่แนวนั้นหาเวียกเฮ็ดงานทำให้หลานบ่ถ้าว่าไปอยู่ในคาสิโนหั่นแล้วเขาอยากเฮ็ดหยังก็ได้อยากฆ่าอยากว่าเอาไปคั่วไปหยังเอาขายเครื่องอะไรของคนนี่มันก็เขาเจ้าก็รับซื้ออยู่แล้ว อันนี้เขาไผๆก็ฮู้ข่าวตัวนี้มันก็มาหลายแล้วก็ควรว่าภาครัฐอนุญาตให้เขาเฮ็ดแล้วเจ้าก็ต้องมีสิทธิ์ไปกวดแต่ปานนั้นก็ยังวัง2-3 เดือนแล้วนี่ก็เจ้าแขวงบ่ไปติดนะตาคำตอบไม่หัวเวยพวกหัวหน้าคาสิโนอยู่บ่แต่โฮเทลนั่นอันนี้มันสมควรแล้วบ่พวกนี้มันเป็นพวกนักต้มตุนพวกหยังและก็การฆ่ามนุษย์การฆ่ายาเสพติดอยู่หั่นมันก็ออกจากหั่นหมดพ่อแม่พี่น้องฆ่ายาบ้าฆ่ายาหยังแล้วก็ฆ่ามนุษย์อยู่ในหั่นเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างแปลว่ารวบรวมอยู่ในหั่นแปลว่าพวกนี้คาสิโนพวกนั้นเจกพวกหยังเฮ็ดอยู่นั้นพม่าอยู่ลาวอยู่เขมรน่ะพวกนี้เฮ็ดเพื่อประเทศชาติของเขาเจ้ามันมาในนามรัฐบาลของจีนนั่นมาเฮ็ดอยู่ในหั่นถ้าว่าฟอกเงินเฮ็ดหยังได้ดีแล้วก็ส่งกลับคืนมาให้รัฐบาลเพื่อปั่นป่วนให้โลกนี้ล่มสลายมาให้เป็นคอมมิวนิสต์นำเพิ่นเมื่อสุกอันนี้ถ้าว่าไผมักคอมมิวนิสต์แล้วก็สนับสนุนเขาเจ้าถ้าไผบ่มักแล้วก็เสรีประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์ผูกขาดอำนาจฝ่ายเดียวนี่พวกใดมักก็สนับสนุนเขาเจ้าไปอันนี้อยากขอฝากขอฟังลูกๆหลานๆพ่อแม่พี่น้องลาวให้พิจารณาเบิ่งว่าพวกเขาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยประเทศชาติบ้านเมืองลูกๆหลานๆเกิดใหม่ใหญ่ล้นบ่อยากให้ถึกทารุณภัยถึกลูกภัยหลานภัยมันก็บ่เป็นการดีอันนี้ขอก่อนจะไปไสมาไสหรือกันรับเวียกรับงานนั่นให้พิจารณาเบิ่งตามข่าวตามหยังให้มันแน่นอนก่อนว่าก่อนจะไปเฮ็ดมันสิได้หยังมันเป็นเหตุเป็นผลแนวดีบ่หรือบ่ดีให้พิจารณาก่อนอันนี้ขอฝากคำนี้ไปตักเตือนหรือว่าเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะขอขอบใจโอเคนอกจากเฮาจะขอสรุปซะเนาะเพราะว่าก็สิฮอดเวลาละสิได้นั่นละเฮาจะขอสรุปว่าอันนี้ก็แม่นสถานีพันธมิตรประชาธิปไตยในลาวจากสหรัฐอเมริกาสิ่งที่พวกเขาเว้าสนทนากันมาเนาะกะว่าสิ่งใดที่เป็นประโยชน์แก่สังคมลาวกับพ่อพี่น้องลาวเอาไปนําใช้เนาะอันใดที่ว่ามุกบนประโยชน์แล้วก็บ่เอามันนําใช้ก็บ่เป็นหยังพ่อพี่น้องแต่พวกเฮาก็พยายามเอาสิ่งดีๆมาเว้ามาล้มให้พ่อแม่พี่น้องฟังสิ่งใดเฮาว่าที่สปปลาวเฮ็ดต่างเฮาเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดต่างหรือว่าเฮ็ดผิดบ่ถูกกันเฮาเอามาเว้าเพื่อเฮามาวิเคราะห์เข้าใจนํากันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมาฮอดนี้ก็จะขอว่าสมควรแก่เวลาละพวกเขาก็สิได้ลาจากกันละท่านจันทรีว่าแนวใดครับพวกเขาก็ได้เว้ามาแล้วก็ดีใจที่ว่าได้ให้คำแนะนําผมลูกๆหลานๆลาวให้เข้าใจและการเป็นมาหรือทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศลาวเฮาขอให้เอาไปพิจารณาด้วยความรักและเป็นห่วงลูกๆหลานๆและก็ประเทศชาติบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเฮาอันนี้พวกเฮาก็ได้เว้าได้ว่าแล้วก็พวกเฮาในนามพันธมิตรประชาธิปไตยในลาวจากสหรัฐอเมริกาเป็นกระบอกเสียงให้พ่อแม่พี่น้องลาวอยู่ภายในประเทศแล้วก็อยู่ทุกมุมโลกนี่ขอให้ติดตามพวกเขาแล้วก็ถ้ามันมีความผิดพลาดแนวใดพวกท่านตักเตือนหรือว่าให้คำแนะนําพวกเขายินดีรับต้อนแล้วก็รับเป็นกระบอกเสียงให้พวกท่านเนาะขอขอบใจสำหรับลาแรงมื้อนี้ค่ำคืนมื้อนี้เนาะพวกเฮาก็สิได้ขอว่าลากันเนาะขอพบกันโอกาสใหม่ราตรีสวัสดิ์พอกันใหม่เด้อคุณนายเด้อทุกคนบ๊ายบาย